ตัวนี้เป็นปุ๋ยบัวทองนะครับแบบแผงนะแบบแผงก็1แผงก็จะมีทั้งหมด12เม็ดนะครับแบบกระปุกก็จะมีใน1กระปุกก็จะมีทั้งหมด50เม็ดนะครับวิธีการใช้ก็ง่ายๆครับก็คือแกะออกมาจากแผงนะฮะเอาเม็ดปุ๋ยออกมาแล้วก็นำไปวางรอบโคนต้นนะฮะอย่าชิดโคนนะฮะวางห่างๆวางห่างๆเป็นตำแหน่งทั้งหมดประมาณอย่างที่เห็นนี่ก็คือประมาณ3ตำแหน่งนะฮะ3จุดนะครับแล้วเราก็ใช้นิ้วกดลงไปนะฮะ ก็ประมาณ15 วันนะฮะเราจะเห็นผลว่าต้นบัวเนี่ยจะเริ่มเจริญเติบโตมากขึ้นแล้วก็จะมีดอกที่มีสีสันสดใสมากขึ้นนะฮะใบก็จะใหญ่มากขึ้นนะครับ